I believe I can fly งงไม่ไก่ตาแตกเลยแบ็คโพพวกกูคัมแบ็คเหมือนกับตันแจ็คตอนออกเรือพวกมึงควรจะระวังและขอร้องให้กูฟังแป๊บก่อนจะทำแซะควรเช็คสติและสตังค์เพื่อปักทองกูไม่ทำแอคพวกกูรันแดดก่อนจะสปิดให้มึงฟังตอนที่มึงเสพแล้วก็ติดเหมือนพระเจ้ามาสะกิดให้กูทำแรป16 years old เหมือนได้โปรแบ็คกูแอดดอกวิดีโอออกจากโปรแม็กผมมันแบดอย่างที่โทร you can hold that นี่เรื่องจริงไม่ได้โม้พวกกู no cap อาทิตย์ก่อนเห็นพี่ซอนบอกไอ้โบเพิ่งยกมาอีกโลมาเป็นสตูดิโอแพ็คพวกเด็กๆบอกว่าอยากให้กูโชว์สมองมันได้โตเวลาตอนกูโฟแรปอยากมองหาความสำเร็จเห็นกูอยู่ในเหตุการณ์อุดมการณ์มันแดกได้ให้มึงลองสังเกตการพวกกูลุกชูนิ้วกลางขึ้นมาให้เผด็จการแล้วที่แล้วไม่พอใจอยากจะให้กูเก็บงานจนพวกมึงยังไม่กล้าปฏิเสธในความเป็นปัจเจกจนเป็นเหตุที่ทำให้มันเตะตาเพลงไม่ดีพวกกูไม่คิดจะเสพกับพวกของคนละเกตมันไม่ต่างมึงกับตอนกูเสพยามึงก็รู้พระเอกมากับตาควันยังไม่จางเพราะว่าดอกที่กูเบิร์นยังไม่หายไหมอยากเสพของดีมีราคาที่พวกมึงตามหารอให้กูมาถวายให้อยากได้อะไรที่มันยากที่ช่วยมารักษาที่มันทำให้มึงหายไข้ความต้องการมึงกูขยายให้มึงมานี่มาเดี๋ยวกูขายให้เพราะว่ามึงเห็นกับตาควันยังไม่จางเพราะว่าดอกที่กูเบิร์นยังไม่หายไหมอยากเสพของดีมีราคาที่พวกมึงตามหารอให้กูมาถวายให้อยากได้อะไรที่มันยากที่ช่วยมารักษาที่มันทำให้มึงหายไข้ความต้องการมึงกูขยายให้มึงมานี่มาเดี๋ยวกูขายให้มึงเป็นความรับผิดชอบที่กูจ่ายให้กับเพลงรับและศรัทธาที่จำหน่ายให้มึงใช้บริการมันไม่มีกติกาเหมือนที่นั่งดูกัญชากันเป็นหลายไล่ไม่ต้องชั่งปริมาณเท่าที่มึงเห็นกับตาบอกไอ้นนท์กับทีมงานให้มันถ่ายให้จอดโซประสาทถ้ามึงหายใบเพราะมันถึงเวลาที่กูหงายไพ่มึงไม่หลอกให้ลำบากสิ่งที่มึงเสพลงไปคนบางคนแม่งไม่ทราบจริงกูแค่ปล่อยให้ความคิดออกจากปากเพราะกูยังเป็นคนไทยที่ขายรามคุณภาพกินหนึ่งคำถามที่ปรากฏบนหน้าผากถามว่าพ่อมึงเป็นใครถึงมาสั่งให้กูห้ามบินถึงเวลากูเล็งเป้าจะไม่พลาดยิงสิ่งที่กูทำลงไปกูไม่พลาดพิงไม่ต้องอ้างอิงเอาไปลากดิน yeah ทำไมคุณเล่นดุอย่างเลย ไม่ดูครับ